รถวิ่งผ่าน เป็นขบวนรถสินค้าเสียงดีด้วยไม่ใช่ขบวนสินค้ากรุงเทพบ้านภาชี ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ก็สำหรับคลิปเป้าขอเป้าบ้านราชีน่าจะเป็นคอเปล่า บ้านราชี คืนนี้สำหรับคลิปส่องรถไฟอยุธยา ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ พบกันขบวนรถเร็ว141ขออภัย ไว้เจอกันครับ